เดี๋ยวพบกับการเปิดวงนะครับแล้วก็ต่อด้วยงานเพลงสาวโกสัมพีนะครับขอเสียงปรบมือในกับลูกหลานชาวจังหวัดลพบด้วยครับ